สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่อันตาชาแนลนะคะวันนี้อันจะพาไปแคมปิ้งค่ะสถานที่เราไปแคมปิ้งอยู่ข้างๆแม่น้ำนะคะเป็นทะเลน้ำจืดนะคะแล้วก็อยู่ติดเขาสวยมากนะคะอยากให้ทุกคนเห็นนะคะเดี๋ยวกลางๆคลิปนะคะอันจะถ่ายให้ดูนะคะไปกันเลยค่ะช่วงนี้เป็นช่วงลงเขานะคะอันจะไม่ขอถ่ายแล้วกันค่ะมันอันตรายเนาะเราชมบรรยากาศในการเดินทางกันเลยค่ะไปกับลูก2 คนนะคะสามีตามไปทีหลังนะคะOkay, we go home. You say go home? What? That's a joke? I don't know that's a joke. You sayว้าวยูซิลิกอนมาดีเต็นท์ใหญ่ไหมคะ2 เตียงนอนเขาบอกมาYou know, mommy. Good job. Good job. Good job. Do you know, mommy? You silly girl. You just pretending. You just pretending.
ตัวเล็ก ตัวเล็ก Daddy, let's go in the water. ถูกคุณนะ We are. Do we go for a We walk? need to go follow them. We are. ดอกไม้สวยๆ You're going to put the chair here? What? Let's keep that for tomorrow. Keep that tomorrow. โอ้ยเฮ็ดอีหยังวะ แม่นบ่ ชักแล้ว เฮ็ดคอนบ่ แม่นหันแล้วมันคือไงแท้ ปาดบ่ปาดขามัน พออีเมย์เอง แก่แต่ว่าหันได้อยู่ได้ล่ะเป็นแหงเนาะ อุ้ยมีหนอนนำคุณนะนอนคือเป็นตะย่านแท้อุ้ยไม่ได้หรอกเฮ้ยอุ้ยมาบ่ทันเนาะได้อยู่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 แม่เหรอ แม่นเฮ็ดคอน You having fun? ฟามิดโรงแรมนะอยู่โรงแรมที่โดนไอ้เด็กก็ พ่อหนีได้หลานเป็นตะมากี่บ่อนเอาอีนี่อยากนอนแล้วไปนวดแล้วเมื่อยตลอดเลยเวียนเมื่อยตลอดเลย เอาไปไว้ตู้เย็น Having fun? We get hot dog?